มาอะไรให้ป๊าป๊าสิครับ เอาดอกไม้ให้ป๊าป๊า ขอแขนเลยขอแขนเลยรู้ไหม น้ำแข็งกินได้เลย กลัวพวงมาลัย ไปไหนอ่ะ เหม็น นี่ เขาเหม็นเขาเหม็น นี่ดูนี่พี่ภูเขารอแป๊บนึง เขาเหม็นดอกไม้ ได้เลยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เขาเหม็นเด็กเหม็นไม่เอาเขาเหม็น ไม่เอา เอา ก็ ปล่อย ไม่เป็นไรไม่เอาปล่อยไปมาเซลฟี่กับป๊าป๊าดิ ไม่พี่ภูเขามานั่งตรงนี้เลยวางนี่เลยวางเลยพี่ภูเขารอแป๊บนึงผมไว้พ่อก่อนน้ำแข็งหรือเปล่า นี่เอาน้ำแข็งมาล่อแล้วณจุดนี้เนี่ยเอาน้ำแข็งเขาครับ มาอะไรให้ป๊าป๊าสิครับ เอาดอกไม้ให้ป๊าป๊า ขอแขนเลยขอแขนเลยรู้ไหม น้ำแข็งกินได้เลย กลัวพวงมาลัย ไปไหนอ่ะ เหม็น นี่ เขาเหม็น นี่ดูนี่พี่ภูเขารอแป๊บนึง เขาเหม็นดอกไม้ ได้เลยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เขาเหม็นเด็กเหม็นไม่เอาเขาเหม็น ไม่เอา เอา ก็ ปล่อย ไม่เป็นไรไม่เอาปล่อยไปมาเซลฟี่กับป๊าป๊าดิ ไม่พี่ภูเขามานั่งตรงนี้เลยวางนี่เลยวางเลยพี่ภูเขารอแป๊บนึงผมไว้พ่อก่อนน้ำแข็งหรือเปล่า นี่เอาน้ำแข็งมาล่อแล้วณจุดนี้เนี่ยเอาน้ำแข็งเขาครับ